รัวอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ครัวก็อยู่กับเชฟเวทแห่งภัตตาคารจีนฮองมินวันนี้เรามีเมนูที่เป็นข้าวมาฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยน่าจะอยู่ในตู้เย็นเพื่อนๆอยู่แหละหาไม่ยากเลยเพราะวันนี้เราสองคนจะมาสาธิตเมนูที่ชื่อว่าข้าวหน้าไก่ของฮองมินกันค่ะข้าวหน้าไก่ของเรานะครับจุดเด่นของเรานะครับหมักไก่ให้ถึงเนื้อแล้วก็นุ่มหอมนะฮะหมักด้วยอะไรบ้างอะคะพี่ก็หมักใส่รสชาติปกตินะครับแต่เน้นน้ำมันงาหน่อยนะฮะจะมีความหอมนะครับแล้วก็ตีกับแป้งด้วยครับตีกับแป้งข้าวโพดนะครับมันจะได้เวลาไปทอดแล้วก็จะได้กรอบหน่อยนะใช้น้ำมันหมูได้ก็ดีครับแต่อันนี้เป็นมันพืชนะครับและไฟอ่อนๆนะครับพอตัวไก่เขามาเจอกับแป้งข้าวโพดแล้วมันความรู้สึกว่ามันจะหนึบๆใช่ไหมคะครับผมเรียบร้อยนะครับประมาณนี้พอแล้วครับผมทิ้งให้เสด็จน้ำมันใช่ไหมคะต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับปรุงรสชาตินะครับใส่น้ำมันเหมือนเดิมครับใส่น้ำมันนะครับแล้วก็เหล้าจีนขาดไม่ได้แน่นอนเนาะครับผมไม่เยอะใส่น้ำนะครับน้ำสต๊อกครับน้ำสต๊อกนะครับเวลาเราทำกับข้าวที่บ้านเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีน้ำสต๊อกก็สามารถเอามาทำเมนูอาหารอื่นๆได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกแล้วก็น้ำมันหอยนะครับใส่น้ำมันหอยครับผมซีอิ๊วขาวนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้กรอบทองนิดนึงครับกรอบทองอย่าเยอะมากไข่นะครับไข่ป่นเล็กน้อยครับขาดไม่ได้เลยนะครับคือน้ำมันงาครับเอาไปเอาไก่ใส่เลยนะครับว้าวแต่งสีนิดนึงนะครับด้วยสีดำตรงนี้นี่ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมครับโอเคครับแล้วก็ตรงแป้งเลยนะครับแป้งก็คือแป้งมันธรรมดาก็ได้ครับหรือว่าแป้งข้าวโพดได้ครับเพื่อให้ตัวน้ำซุปเขามีความหนึบๆนิดนึงนะก็ใส่พริกนะครับโอ้ยน่ากินมากๆเลยเรียบร้อยนะครับหนึบๆประมาณนี้โอเคแล้วระวังนะครับเป็นไงบ้างครับอร่อยค่ะเพราะว่าข้าวหน้าไก่ทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาพริกเขียวมาผัดด้วยกันเวลาเราเอามาผัดด้วยกันกับพริกเขียวแล้วมันทำให้ความรู้สึกว่ามันมีความเผ็ดร้อนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ประกอบด้วยตัวไก่เนี่ยเขามีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในเมนูนี้อร่อยค่ะพี่แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความเผ็ดร้อนสไตล์ฮ่องกงแล้วก็ห้ามพลาดเลยค่ะก็สามารถทานเมนูจานนี้คู่กับฮองมินคิวรี่ได้และเพื่อนๆก็สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้วางขายแล้วที่ร้านอาหารจีนฮองมินทั้ง10สาขาทั่วกรุงเทพค่ะเรา2คนหมดหน้าที่ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีว่าเราจะมีเมนูอะไรนำเสนอต่อไปวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ